เราเน้นเรื่องทุกชาติทุกที่การครัวสนามนะครับการมีต่างซึ่งที่นี่ก็อาจจะแออัดไปนิดแต่ก็ทุกคนก็มีความพอสมควรนะฮะเรื่องเพราะว่าตอนแรกเขามีเพียงพอไม่ถึงมากที่ก็มาเสริมอยู่แล้วอีกอย่างก็เป็นการเคลื่อนย้ายประชาชนนะครับการจัดรถมาเสริมก็ผมว่าจัดเสริมรถมาเสริมช่วยเคลื่อนย้ายประชาชนเจ้าที่ของฝ่ายปกครองมาถึงจุดนั้นนะครับในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเสียหายต่างในส่วนของเราก็ไปช่วยเหลือประชาชนทุกฐานช่างต่างนะครับที่เห็นเราเห็นส่วนใหญ่ก็ต้นไม้ร่มฝังเราก็เตรียมชุดที่บางส่วนเนี่ยอย่างเช่นในอำเภอเมืองเราเริ่มจัดชุดละนะครับก็เริ่มส่งก็ดำเนินการนะครับก็คราวนี้ก็คงจะทราบนะครับเป็นตัวพายุก็ได้ผ่านมาแล้วนะก็อยู่ระยะที่3ซึ่งทางอำเภอที่ได้ผลกระทบอำเภอที่อำเภอปากพนังมันจะมีน้ำท่วมบางส่วนแล้วก็ไฟฟ้าดับนะครับก็พี่น้องประชาชนที่อยู่ในศูนย์อพยพต่างๆจะขอให้อยู่ที่นี่ก่อนนะฮะเพื่อความปลอดภัยนะครับในส่วนต่างๆเพื่อเพิ่มผลกระทบจากเพราะบางทีมีลมเดินกระโชกบ้างนะครับก็คิดว่าคงใช้เวลาไม่เกินวัน2 วันนะตอนนี้ก็ใช้เจ้าหน้าที่ทุกส่วนเกี่ยวข้องกันไม่ว่ารถทัวร์สนามต่างๆก็ดูแลอย่างเต็มที่ทุกภาคที่ต่างๆนะครับในส่วนของทรัพย์สินทั้งหมดในครั้งนี้เราหาใหม่ได้นะครับทางส่วนราชการขวานะครับรัฐบาลบริยุทธ์นะครับแล้วก็เอาพกใจจัดนะครับจะห้ามมาถวยนะครับถวยก้นรถมาถวยอาหารต่างๆด้วยความเป็นร่วมนะครับพวกประหยัดฝาพวกนี้นะครับถ้าขอประหยัดพวกชาทุกคนแล้วก็นายกวันนี้มาเยี่ยมนะครับขวาไม่ป่วยเดิมใช่ไหมไม่เป็นโรคลมโป่งพองอยู่แล้วไงแล้วก็เขามารถกระบะแล้วเห็นว่ารถคุยน้ำมาไม่ได้เขามาจอดติดอยู่ข้างหน้าตรงนี้แล้วก็ไม่ได้คนหาไปแบบเข้ามาไปหลังเลยไปแล้วก่อนหน้านั้นทำไมไม่ออกไปยกมาก่อนอยู่ที่ไหนเขาอพยพคนนี้คนพ่นยาออกเย็นโอเคออกเย็นอย่างเดียวใช่ไหมไม่เท่าไหร่ออกเย็นกับนี้พ่นยาค่ะนี่ยังดูอาการถ้าเกิดยังไม่ดีขึ้นเนี่ยเราส่งไปบ้าน